TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้เอาละครับ TB Take Off กลับกันมาอีกแล้วนะครับครับผมวันนี้เราอยู่กันในรายการใหม่ของ TB Take Off นะครับรายการนี้มีชื่อว่าอะไรครับพี่เต้ชื่อรายการ TB Podcast แค่อยากจะเล่าครับเป็นรายการใหม่ที่เราอยากจะนำเรื่องทั้งหมดจากทั่วโลกนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะในแบบสไตล์ของ TB Take Off นะครับผมครับผมเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรจากทั่วโลกมุมไหนที่กำลังเป็นกระแสหรือว่าเป็นประวัติศาสตร์อะไรต่างๆเราจะนำมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ออกความคิดเห็นกันได้นะครับถ้าใครอยากจะมีส่วนร่วมกับเราก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับพวกเราได้นะครับแต่ขอให้เป็นคอมเมนต์ที่สุภาพกันหน่อยนะครับใช่ครับพี่วันนี้เราจะเริ่มเรื่องด้วยเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับพี่เต้เรื่องที่มีหลายๆคนแบบสนใจไหมว่าแบบมันสรุปมันมีจริงไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเรื่องนี้ยังเป็นที่คาใจของคนหลายๆคนนะครับด้วยความที่1ต้องใช้ความเชื่อกับสิ่งที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เรื่องนี้มีชื่อว่าอะไรครับพี่เต้เรื่องเกี่ยวกับ UFO มีจริงไหมเราจะมาพูดคุยกันว่า UFO ตอนนี้ที่เป็นกระแสอยู่นั้นมีจริงหรือเปล่าครับผมแล้วทำไมถึงเรียกว่า UFO ครับทำไมถึงมีการเรียกว่า UAP ด้วยและในตอนนี้เราก็รู้อยู่ว่าทางสหรัฐได้เปิดแฟ้มข้อมูลลับออกมาเยอะเลยนะครับตอนนี้คือเหมือนสหรัฐไม่ได้ปิดบังแล้วนะว่ามันไม่มีตัวตนแต่แค่พิสูจน์ไม่ได้ว่ามันคืออะไรแค่นั้นเองครับ Look at that thing, dude. It is rotating. What the hell is that? ที่มาที่ไปยังไงบ้างนะพี่เต้ก็คือ UFO เนี่ยพี่ตอนแรกเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่2เลยนะครับผมจนมาถึงยุคปัจจุบันเนี้ยเริ่มมีการแบบเปิดเผยข้อมูลเป็นครั้งแรกเลยพี่ครับผมความน่าสนใจก็คือมันจะเป็นแบบใช้คำว่าจานบินเริ่มตั้งแต่ปี1947จริงๆถ้าจากในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องจานบินนะครับเราก็รู้อยู่ว่าตอนนั้นสมัยนั้นนะก็จะเป็นสงครามระหว่างเยอรมันกับสัมพันธมิตรนะครับผมครับผมซึ่งจะมีสงครามเนี่ยมันมีแนวร่วมจากหลายๆประเทศนะครับผมครับตรงนี้จากข้อมูลที่รู้กันแบบที่เขาลือกันนะหลายสื่อก็บอกว่าตัวฮิตเลอร์เนี่ยหลงใหลในเรื่องนี้มากครับต้องการที่จะให้เจอเรื่องพวกนี้ครับเพื่อทำวิศวกรรมย้อนกลับเดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังอีกทีว่าวิศวกรรมย้อนกลับนี่คืออะไรครับแล้วยังไงต่อครับพี่เต้ก็คือคนที่คิดคำว่าจานบินคนแรกก็คือคุณเคนเนธ อาร์โนครับผมเป็นนักบินพลเรือนเขาอ้างว่าเขาพบเห็นรูปทรงแบบพระจันทร์เสี้ยวเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงอยู่บนเทือกเขาเหนือเทือกเขาในรัฐวอชิงตันครับพี่ครับผมสื่อมวลชนก็เลยแบบรายงานว่าวัตถุเนี้ยมันคล้ายกับจานบินเขาเรียกว่า flying saucer ก็เลยใช้คำนี้ติดปากมาพี่ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกมาจนถึงทุกวันนี้เนาะครับครับผมแล้วก็จะเป็นแบบมันจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือโครงการ Blue Book ไม่รู้มีใครเคยได้ยินหรือเปล่าอันนี้นะครับอยากจะเท้าความนิดนึงนะโครงการ Blue Book นะครับครับผมเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานี่เองแค่ต้องการจะสืบนะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นวัตถุพวกนี้มาจากไหนซึ่งเป็นแฟ้มลับขั้นท็อปซีเครตสุดยอดของทางสหรัฐอเมริกานะครับโครงการนี้รู้กันแค่ไม่กี่คนนั้นเฉพาะระดับสูงเท่านั้นนะครับผมซึ่งในโครงการนี้นะครับมีคนที่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเยอะพอสมควรที่ออกมาเล่าต่างๆนานานะครับแล้วก็มีหน่วยงานอิสระหลายท่านนะฮะที่แต่งตั้งขึ้นมาเพื่อสืบเรื่องของโครงการนี้อีกทีเราก็รู้อยู่ว่าโครงการพวกนี้เนี่ยมันเริ่มจากอะไรที่ไหนยังไงใช่ไหมครับครับพี่และประวัติศาสตร์ UFO มันเริ่มขึ้นที่ไหนบ้างนะพี่เต้ก็อย่างเช่นพวก Area 51อะไรพวกนี้ไหมพี่มันเป็นอย่างนี้นะครับประวัติศาสตร์ยุคเริ่มต้นและการปกปิดข้อมูลเนี่ยมันเริ่มต้นจากตรงนี้แหละปีค.ศ. 1947นะครับกรณีของรอสเวลล์ครับผมจุดเริ่มต้นของกระแส UFO นะครับเอาแบบนี้ก่อนดีกว่าUFO ย่อมาจากอะไรครับพี่เต้UFO ย่อมาจากคำว่า Unidentified Flying Object ครับพี่มันแปลว่าวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุอัตลักษณ์ได้ก็คือว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะใช่ครับแล้วก็จะมีหลายรูปทรงซึ่งตรงนี้มันไม่สามารถระบุอัตลักษณ์ได้ถึงเป็นที่มาของชื่อนี้เนาะแล้วยังไงต่อครับพี่เต้
ในภาษาไทยเนี่ยสมัยก่อนเขาจะมีการเรียกทับศัพท์กันพี่ครับจานบินหรือว่าบางที่เขาเรียกว่าจานผีครับพี่เพราะว่ามันมีความแบบเหมือนเป็นแสงนะพุ่งไปพุ่งมาบางคนคิดว่าเป็นผีก็เลยเรียกว่าจานผีนะใช่พี่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะความเข้าใจของคนทั่วไปอาจจะผิดนะครับตอนแรกเขาคิดว่า UFO เนี่ยหมายถึงยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวใช่ไหมพี่ครับผมแต่ว่าทางวิทยาศาสตร์อ่ะและการทหารของสหรัฐอ่ะคำนี้มันหมายถึงวัตถุหรือว่าปรากฏการณ์ต่างๆบนท้องฟ้าที่เรายังไม่สามารถระบุอะไรได้พี่ก็แค่ไม่รู้ที่มาที่ไปไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าเป็นของฝ่ายไหนหรืออะไรหรือเปล่าใช่ซึ่งไม่ได้หมายถึงว่าระบุที่มาจากต่างดาวหรือนอกโลกใช่พี่แค่ไม่รู้ว่าคืออะไรแค่นั้นเองครับผมและทีนี้เนี่ยกระแสของ UFO นะครับได้เกิดการกระพือขึ้นนะครับหลังการตกของวัตถุปริศนาที่เมืองรอสเวลล์นะครับรัฐนิวเม็กซิโกครับนำไปสู่ทฤษฎีสมคบคิดครับและการเก็บงำข้อมูลของกองทัพสหรัฐครับอันนี้เป็นที่มาที่ไปตั้งแต่ปี1947ครับแล้วต่อมาเนี่ยที่เราพูดถึงเมื่อกี้ว่าในโครงการ Blue Books เนี่ยนะครับครับผมเป็นโครงการสืบสวนอย่างเขาเรียกว่าอะไรน่ะเป็นทางการเลยนะที่จริงของกองทัพสหรัฐครับระหว่างปี1952ถึงปี1969ครับผมครับพี่เพื่อตรวจสอบรายงานพบเห็นวัตถุบินปริศนาหลายอย่างเป็นหมื่นๆกรณีเลยก่อนที่จะปิดตัวลงโดยสรุปว่าไม่มีภัยคุกคามหรือเป็นเทคโนโลยีจากนอกโลกนี่เองสรุปตอนนั้นคือเขาบอกว่าไม่มีภัยคุกคามใช่ก็เลยสั่งพับโครงการนี้แต่อันนี้เราไม่รู้ที่มาที่ไปว่าโครงการนี้พับไปจริงหรือไม่หรือทำต่อด้วยโครงการลับนะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้โลกได้รับรู้แล้วว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมจากบางอย่างสิ่งที่เราไม่เข้าใจครับโดยคนเนี่ยจะมีแบ่งออกเป็น2กลุ่มครับซึ่งกลุ่มหนึ่งก็จะบอกว่ามันไม่ใช่ยานจากต่างดาวอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถบอกได้ครับอาจจะเป็นพวกสัตว์บางอย่างลำแสงอะไรบางอย่างจากธาตุของโลกก็ได้ครับส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยชัดเจนว่านี่คือเทคโนโลยีจากต่างดาวซึ่งมาจากนอกโลกครับซึ่งนี้ก็เชื่อมจากที่ฮิตเลอร์เมื่อกี้นะที่นาซีเนี่ยครับต้องการจะได้วิศวกรรมย้อนกลับก็คือจะอยากได้ยานอวกาศต่างดาวเนี่ยครับเพื่อวิเคราะห์ทำให้กองทัพเขาเกรงไกรมากขึ้นเพื่ออยากได้เทคโนโลยีมาสู้ต่อต้านกับกลุ่มสัมพันธมิตรแต่ลงลึกไปเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแต่เราจะสังเกตไหมว่านาซีก็จะมีอุปกรณ์อะไรแปลกๆเยอะเหมือนกันนะที่ไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับผมทีนี้เนี่ยการเวลาก็เปลี่ยนผันมาเรื่อยนะหลายยุคหลายสมัยใช่ไหมครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงชื่อด้วยถูกไหมพี่มันยังไงต่อนะครับก็คือที่มีการเปลี่ยนแปลงชื่อเนี่ยคือ NASA และรัฐบาลสหรัฐเขาเปลี่ยนจาก UFO มาเป็น UAP แทนพี่ครับผมซึ่ง UAP ย่อมาจาก Unidentified Anomalous Phenomena พี่ครับผมหรือว่าแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือปรากฏการณ์ผิดปกติที่ระบุอัตลักษณ์ไม่ได้ครับผมที่เปลี่ยนนี่เพราะอะไรรู้ไหมพี่ยังไงครับเพราะว่าแบบมันเริ่มมีคนแบบเขาเรียกว่าอะไรคิดเยอะเริ่มคิดไปไกลนะ UFO มันต้องแปลว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกแน่เลยอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบมันต้องเป็นทุกอย่างต้องเป็นเอเลี่ยนเป็นอะไรหมดอะไรเงี้ยรัฐบาลสหรัฐก็เลยเปลี่ยนชื่อให้มันแบบเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าเครื่องบินอะไรที่แบบเราระบุอัตลักษณ์ไม่ได้เฉยๆดีกว่าก็คือว่าแบบเพื่อให้ครอบคลุมปรากฏการณ์แปลกประหลาดนะใช่ครับทั้งในอากาศอวกาศแล้วก็ในน้ำด้วยนะใช่แล้วก็ไม่ให้คนแบบคิดมากเกินไปต้องเป็นเอเลี่ยนต้องเป็น UFO อะไรเงี้ยคืออย่างนี้นะครับคำนี้แม้ว่าจะเป็น UFO แล้วก็ UAP เนี่ยทางสหรัฐเนี่ยเขาไม่ได้ระบุหมายถึงว่ามันคือมนุษย์ต่างดาวหรือยานจากต่างดาวนะครับใช่ครับแค่เป็นสิ่งที่ระบุอัตลักษณ์ไม่ได้และยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะใช่ไหมครับพี่ใช่ครับทีนี้เนี่ยมันก็ผ่านหลายโครงการมาเรื่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นความลับที่ CIA ปิดบังเอาไว้บ้างหรือว่าจะเป็นความลับที่ FBI ถือเอาไว้ครับตอนนี้ก็ที่เป็นข่าวใหญ่โตก็คือสหรัฐเริ่มปล่อยข่าวมูลออกมาแล้วว่าโครงการลับต่างๆที่เก็บเอาไว้เนี่ยมีอะไรบ้างและเผยแพร่ต่อสาธารณชนที่เห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นลำแสงที่
เกิดขึ้นที่ดวงจันทร์ไม่ว่าจะเป็นยานอวกาศหรือว่าสิ่งที่คล้ายยานอวกาศครับนะมีทั้งแสงมีทั้งอะไรมีหลายเหตุการณ์ที่นักบินไล่ตามสิ่งพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังระบุไม่ได้นะว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็จนมาถึงปี2020เนี่ยครับคือการยอมรับจากเพนทากอนเนี่ยกระทรวงกลาโหมยอมรับความจริงของคลิปวิดีโอประเภทเฟียครับกิมบอลและโกฟาสที่บันทึกโดยนักบินแล้วก็กองทัพเรือนะครับผมครับพร้อมจะตั้งหน่วยงานตรวจสอบเฉพาะทางขึ้นมาด้วยนะครับผมแล้วจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่เป็นประเด็นกันทุกวันเนี่ยที่เป็นข่าวร้อนแรงเลยนะครับผมเมื่อสหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยแฟ้มลับปี2026ครับผมแล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์คศ2026นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับผมได้ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารนะครับเพื่อปลดชั้นความลับของเอกสาร UFO เลยซึ่งนำไปสู่การจัดตั้งระบบอะไรครับพี่เต้เขาเรียกว่า Persure พี่ครับผมซึ่งมันย่อมาจาก Presidential Unveiling and Reporting System for UAP Encounters ครับผมซึ่งเขาไม่มีคำแปลมาเดี๋ยวผมจะลองแปลดูประมาณว่าแบบครับการแบบอันล็อกของประธานาธิบดีครับเกี่ยวกับการรีพอร์ตพวกนี้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตขอโทษครับวัตถุที่เราแบบระบุอัตลักษณ์ไม่ได้ที่มันเข้ามาอะไรเงี้ยเป็นการแบบอันล็อกดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเพื่อเปิดเผยข้อมูลตรงจุดนี้นะฮะเพื่อทยอยปล่อยข้อมูลออกมาสู่สาธารณะอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็ในเมื่อวันที่8พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับปี2026ได้ปล่อยเอกสารลับกว่า160แฟ้มรวมถึงบันทึกคำให้การของพยานจาก FBI NASA และกระทรวงการต่างประเทศมีรายงานที่น่าสนใจเช่นคำให้การในปี1957นะครับผมเกี่ยวกับยานทรงกลมขนาดใหญ่ลอยขึ้นเหนือพื้นและคำให้การของนักบินอวกาศในโครงการอพอลโลนั่นเองครับผมซึ่งโครงการอพอลโลนี่เราก็รู้อยู่แล้วนะว่าไปดวงจันทร์นะฮะใช่ครับตั้งแต่โครงการแรกๆก็จะมีการสนทนาระหว่าง NASA กับนักบินนะใช่ครับซึ่งจะมีคำข้อมูลที่เป็นความลับที่ไม่เคยเผยแพร่นะใช่พี่และคำพวกนั้นเนี่ยที่เราได้ยินเนี่ยครับมันค่อนข้างจะดูออกไปแนวทางแบบเขาไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไรที่เขาเห็นนะฮะครับทั้งแสงบนดวงจันทร์ทั้งอะไรที่ลอยบินไปบินมาแถวดาวแถวดวงจันทร์นะครับครับนะครับผมแล้วต่อมาในวันที่22พฤษภาคมปี2026นี้เองนะครับชุดที่2ก็ได้เผยแพร่นะครับเหตุการณ์เพิ่มเติมอีกกว่า209ครั้งรวมถึงภาพวิดีโอลูกไฟลึกลับครับและวัตถุทรงกลมเรืองแสงสีเขียวอันนี้คือปรากฏการณ์ที่หลายคนพบเจอครับผมครับซึ่งไม่รู้ที่มาที่ไปและมีคนหลายคนเลยที่ถ่ายเก็บกันไว้ได้นะซึ่งแฟ้มตัวนี้มีถึง209แฟ้มเลยทีเดียวนะอันนี้พี่บอลพอจะรู้ไหมพี่ครับพี่จริงๆแล้วมันมีเอกสารที่เปิดเผยข้อมูลมาล่าสุดด้วยนะพี่ยังไงล่ะครับก็คือกระทรวงสงครามและสำนักงานออโรเมนของสหรัฐเลยพี่ครับผมเขาได้ทยอยปล่อยข้อมูลออกมาเป็นละลอกเลยนะพี่ครับก็คือชุดแรกเนี่ยช่วงต้นเดือนพฤษภาคมใกล้ๆเนี่ยเพิ่งผ่านมานี่เองครับผมชุดที่2ก็คือปลายพฤษภาแล้วก็ชุดที่3เนี่ยจะเป็นในเดือนมิถุนายนซึ่งเป็นเดือนนี้ที่เราพอดแคสต์กันอยู่นี่พี่ครับผมเขาจะมีรายละเอียดแบบประมาณนี้นะพี่ก็คือคลังข้อมูลดิจิตอลคนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปสืบค้นภาพถ่ายแล้วก็พวกวิดีโอตรวจจับการร้อนแบบความร้อนของเครื่องบินรบอะไรเงี้ยครับที่บันทึกเรดาร์ได้อะตอนนี้เราสามารถเข้าไปตรวจค้นได้ด้วยนะแล้วก็จะมีพวกภาพวัตถุทรงกลมแล้วก็ลูกไฟเนี่ยครับที่มันแบบมันมีวิดีโอที่ปรากฏขึ้นมามีวัตถุทรงกลมเป็นเหมือนเป็นเมทัลลิกวัตถุรูปร่างแบบคล้ายมันฝรั่งยักษ์แล้วก็แบบลูกไฟคู่ที่มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงครับโดยที่แบบมันไม่มีระบบขับเคลื่อนชัดเจนอันนี้วิดีโอพวกนี้มีด้วยนะพี่แล้วไอ้ทรงเมทัลลิกเนี่ยแหละครับที่ถ่ายติดกันเยอะเลยครับส่วนที่อย่างที่พี่เต้พูดบินวนไปวนมาใช่ซึ่งบรรยายไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็มีคนถ่ายติดไว้ได้เยอะมากๆเลยจริงๆครับใช่แล้วยังไงต่อครับพี่ก็คือที่น่าสนใจเนี่ยผมคิดว่ามันดีอ่ะครับคือเอกสารทั้งหมดที่ปล่อยออกมาจนถึงตอนนี้ครับ
มันยังยืนยันอยู่นะพี่ว่ามันไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดเลยพี่ครับผมที่พอจะระบุได้ว่าวัตถุเหล่านี้มันมาจากนอกโลกหรือว่ามันเป็นของเอเลี่ยนหรือว่าเป็นของคนหรือว่าอะไรเงี้ยครับยังไม่สามารถสรุปได้เลยพี่มันไม่สามารถบอกได้ตรงๆเลยนะไม่มีอะไรชี้ชัดเจนแน่นอนนะใช่ครับแล้วในวันที่12มิถุนายน2026นี่เลยนะครับผมครับการเปิดเผยข้อมูลรอบล่าสุดนะครับเผยแพร่รายงานวัตถุบินรูปทรงคล้ายลูกบอลปริศนาและไฟล์วิดีโอการเผชิญหน้าของเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองครับผมครับที่เจอลูกบอลตัวนี้นะฮะซึ่งระบุไม่ได้เลยจริงๆนะฮะครับอันนี้ต้องขอบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าสิ่งนี้มันไม่ได้ยืนยันนะว่ามันคือ UFO ที่เป็นจากต่างดาวหรือ UAP จากนอกโลกครับเป็นแค่การบอกแค่ว่ามันคือสิ่งที่เป็นปริศนาไม่สามารถบรรยายออกมาได้ว่ามันมาจากไหนมาจากใครมาจากอะไรยังไงมันไม่สามารถระบุอัตราได้นะฮะแต่ในความคิดของคนสมคบคิดเนี่ยมันก็จะมีแนวคิดหลายอย่างนะครับครับอย่างเช่นพวกเขาไม่ได้มาจากนอกโลกเขาอาจจะมาจากมิติอื่นก็ได้ครับจริงๆแล้วในจักรวาลเรามันมีหลายมิติซ้อนกันนะครับเพียงแต่มนุษย์เนี่ยอยู่ในมิติที่3เนาะครับเราจะเห็นทุกอย่างเป็น3มิติถูกไหมครับพี่ใช่ครับจริงๆถ้าเราอยู่นอกอวกาศเนี่ยมันยังมีมิติอื่นต่อนะครับจะมีมิติที่4มิติที่5ซึ่งถ้าในทฤษฎีสมคบคิดเขาอาจจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มาจากมิติเหล่านั้นครับครับอาจจะวอล์กเข้ามาจากมิติที่4มิติที่5ที่อยู่เหนือกว่ามิติของเราอันนี้ก็ยังไม่มีที่มาที่ไปที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าเราก็รู้กันอยู่ว่าเวลาเราออกไปสำรวจนอกโลกเนี่ยโลกของเราเนี่ยอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลใช่ไหมครับเราก็รู้จักดาวอยู่แค่เท่าที่เรารู้จักตอนนี้เนาะซึ่งยังไม่มีดาวดวงไหนที่มีสิ่งมีชีวิตเลยแต่ที่สำคัญตอนนี้ที่เขาพูดถึงดาวอย่างเช่นดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัสอย่างเงี้ยอาจจะมีสิ่งมีชีวิตก็ได้เพราะมันเป็นดาวน้ำแข็งยักษ์นะแล้วข้างล่างก็เป็นมหาสมุทรอันนี้เราก็ยังไม่รู้นะต้องรอการสำรวจนะเพราะตอนนี้ยานสำรวจกำลังไปแล้วนะครับไปถึงเมื่อไหร่เราคงได้รู้เรื่องนี้แล้วคงมาอัปเดตข่าวเรื่องนี้กันเช่นกันนะครับผมแต่ที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยในอวกาศเนี่ยมันกว้างมากครับการที่เราจะเจอใครข้างนอกนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าแสงคือสิ่งที่เดินทางเร็วที่สุดในตอนนี้นะใช่ครับพี่เพราะฉะนั้นการที่เขาจะมาหาเราได้เขาก็ต้องเดินทางเร็วกว่าแสงหรือไม่ก็ต้องเดินทางเท่าแสงนะครับใช่ซึ่งเป็นกฎฟิสิกส์ที่ยากมากซึ่งเราจะมาสรุปกันนะว่าจะประมาณไหนครับแม้ว่าทางเพนทากอนนะครับจะระบุว่าข้อมูลที่เปิดเผยออกมารวมถึงข้อมูลในเว็บไซต์การตรวจสอบ UAP ของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยจะยังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชี้ชัดถึงสิ่งมีชีวิตนอกโลกครับแต่กระบวนการปล่อยข้อมูลในปี2026นี้นะครับถือว่าเป็นการก้าวใหม่นะที่โปร่งใสมากขึ้นนะครับทำให้คนเนี่ยได้เห็นว่ารัฐบาลครับผมไม่ได้ปกปิดความลับทั้งหมดกับประชาชนและประวัติศาสตร์การสืบสวน UFO ของมนุษยชาติเนี่ยครับผมอาจจะมาคลี่คลายตอนรุ่นเราก็ได้ใครจะรู้นะครับพี่น่าสนใจมากพี่เรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้ต้องถามทุกคนว่าทุกคนเชื่อไหมพี่เต้ในมุมมองพี่เต้เชื่อไหมครับเรื่องนี้เอาจริงๆผมเชื่อนะเพราะว่าโลกเรายังมีสิ่งมีชีวิตเลยครับผมใช่และในอวกาศเนี่ยมันมีดาวอีกหลายดวงก็อาจจะมีดาวไหนที่เหมือนโลกเราก็ได้ใช่อันนี้ขอแจงความว่าการมีชีวิตของพี่เต้ด้วยนะครับสิ่งมีชีวิตไม่จำเป็นจะต้องเป็นมนุษย์นะใช่พี่อาจจะเป็นจุลินทรีย์แบคทีเรียครับหรืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งมีชีวิตคือเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเราไม่สามารถเอาสิ่งมีชีวิตบนโลกเนี่ยเป็นสิ่งยืนยันว่าสิ่งมีชีวิตข้างนอกจะต้องเหมือนเรานะฮะเพราะว่าชั้นบรรยากาศไม่เหมือนกันกรดที่ไม่เหมือนกันนะดาวดวงนั้นอาจจะไม่ได้ใช้ออกซิเจนโลกเราใช้ออกซิเจนใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไว้ค่อยมาเล่านะว่าทำไมโลกเราต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจอะไรยังไงขึ้นมามันเกิดขึ้นได้ยังไงด้วยนะครับพี่แต่เรื่องนี้อยากจะบอกว่าสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้ทุกที่ในเวลาที่พอเหมาะครับถ้ามีเราก็ต้องมีเขาเหมือนกันนะใช่พี่เพียงแต่เรากับเขาไม่รู้อยู่กันตรงไหนเท่านั้นเองจักรวาลมันกว้างมากนะครับทุกคนและในทุกๆวันที่เราคุยกันอยู่จักรวาลยัง
ยืดขยายออกไปเรื่อยๆนะครับผมใช่ครับพี่มีอะไรจะทิ้งท้ายไว้อีกไหมครับพี่เต้ก็ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบมันน่าสนใจมากนะพี่ครับผมที่พี่บอกว่าสิ่งมีชีวิตอาจจะมีข้างนอกครับจริงๆอ่ะข้างหลังดวงจันทร์ใช่ไหมเป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยไปสำรวจอ่ะก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตก็ได้อาจจะเป็นแบบแบคทีเรียหรืออะไรเงี้ยที่ไม่ใช่แบบเป็นขนาดเท่าเราหรือว่าความเจริญเท่าๆกันอะไรเงี้ยพี่อันนี้พี่เต้พูดได้ดีครับเพราะว่าคนที่ลงไปหลังดวงจันทร์ประเทศแรกคือประเทศจีนนี่เองทำไมประเทศจีนถึงได้สนใจด้านหลังของดวงจันทร์ใช่ครับพี่อันนี้เรายังต้องดูกันต่อไปนะว่าเป็นยังไงนะเพราะว่าสมมุตินะครับสมมุติว่าผมเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่ดวงจันทร์ครับผมก็เลือกที่จะไปอาศัยข้างหลังนะเพราะว่ามันไม่มนุษย์โลกไม่กล้าเข้ามาอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆนะพี่บอลเหมือนผมเคยได้ยินนะครับว่าเขามีการไปดูมาแล้วใช่ไหมที่คนจีนอะไรเงี้ยแต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาว่ากันได้ครับผมครับพี่ในกรณีนี้นะครับเดี๋ยวไว้ในอนาคตจะมาเล่าถึงทฤษฎีในอวกาศให้ฟังนะว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยได้เจอใครทำไมอวกาศมันกว้างใหญ่หรือว่าจริงๆแล้วเขาไม่อยากให้เราเจอหรือเปล่าใช่อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันที่หลังนะครับแล้ววันนี้ในรายการ TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้นะครับเป็นตอนแรกเลยอยากจะฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมเราจะมีข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้เสมอนะครับและเรื่องนี้เราจะตามอัปเดตต่อไปเรื่อยๆนะครับและรายการของเราแค่อยากให้ทุกคนได้รู้เรื่องสิ่งรอบตัวทั่วโลกและหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกนี้และพบกับรายการของเราได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่บอลผมพี่เต้ครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ